ยังประตูคือเป็นขนาดประตูเหรอสีพ้นถือบ่อนนะเนาะมันก็เป็นเนี่ยนะสีประตูขนาด สีเป็นลอกบ่อนี่เนาะเลยพี่น้องเนาะก็เพิ่นท่าแล้วแต่ว่าตัวนี้มันพ้นถือเมื่อคืนนี่บ่นี่พี่น้องเนาะจีออกไปเบิ่งหู้พี่น้องเนาะเพราะว่าคาใจประตูเบิ่งนี่ของน้องดาวพี่น้องเนาะเจ้ายังไม่ได้เห็นบ่แล้วออกไปเบิ่งด้วยว่าค่อยว่าคือว่าท่าแล้วว่ะเบิดทุกอันเลยออกมาเบิ่งข้างนอกเอาแต่งทาแล้วออกมันออกแล้วทาแล้วไปแล้วเอาว่าเจ้าเอาขี้พบได้นี่หน้านี่พี่น้องเบิ่งนำกันเอาได้กันออกแม่นบ่มันคือลอกมาเลยเอานี่มันออกบ่อันนี้นะชี้ค่อยว่าพ้นศาสตร์เข้าเมื่อคืนนี่ค่อยว่าเพราะว่ามันท่าเลยล่ะวะมื้อวานนี่ฮะท่าหลายมื้อท่าหลายมื้อแล้วมันคือออกน้องจ้อยเนาะว่าน้องจ้อยคนบ่ได้ซื้อคนน้องจ้อยเนาะเพราะว่ามื้อคือกันเมื่อคืนเนี่ยพ้นแห้งอยู่ได้เมื่อคืนเนี่ยเนาะสีคือยี่ห้อเดียวกันได้คือออกคือเงินคือครั้งนี้นี่คือบ่คือกินเบิดปลาวุ่นเลยบัดนี้เลยเด้ดีบ่มันนี่อันนี้ยังไม่ได้นี่เฮ็ดบ่นี่บ่นี้ยังบ่ได้ออกซ้ำนี่สีเลยเนาะตอนนั้นละไม่เอาเลยเป็นตาเงึดแท้อันนี้เนาะเอ้ยผู้ช่วยทาไปเช่นทุนออกบ่เลยข้างนี่พี่น้องเพลงนี่ตัวนี้ก็ออกบ่ออกบ่เลยอันนี้ก็เนาะแล้วทาจะด่นไรลายมือแล้วทาเอาแต่ว่าผสมมันงานเข้าแล้วไปเบิ่งด้วยประตูทางน่ะนมบ่ให้จับไปเบิ่งเอาเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เบิ่งอีกรอบนึงนี่เป็นอะไรทางหลังก็ออกไปเลยได้ฮะเนาะเปิดพาขึ้นมาก็อยู่ทางพี่คือเก่ามื้อนี้ก็เนาะอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อยน้องดาวน้องทวดพี่น้องเนาะที่โทษไปหน่อยหลังจากเมื่อวานนี้เนาะพายุเข้าพี่น้องเอ้ยทางน้องปัดไซกับเบาเวียงเมื่อพร้อมกันวานนี้ก็กำลังเมื่อฮอดครึ่งทางพี่น้องเอ้ยเนาะมาหอดเครื่องทางพอดว่าผลมาผู้ดีนเขาส้นเขาลี่อยู่แถวเฮือนแคมทางอะไรพี่น้องเนาะจากเฮือนผู้ใดเขาไปหาส้นแถวนั้นพี่น้องเนาะตกประมาณ20 นาทีผมจักว่า10 นาทีแหละจังเศร้าพี่น้องเนาะจังได้พากันเมื่อเฮือนเมื่อหอดเซโนอีกพี่น้องเนาะเมื่อหอดก็สิหอดเฮือนน้องปัดไซได้แหละผลมาแห้งกว่าเก่าอีกบาทนี่พี่น้องเนาะประมาณ5 นาทีแล้วก็หยุดพี่น้องเนาะหยุดบาดนี้หยุดเลยจนค่ำพี่น้องเนาะจนช่วง6 โมง 7 โมงนี่แหละพี่น้องเนาะ6 7 โมงแรงคือว่าทุ่มหนึ่งบอกพี่น้องเนาะทุ่มหนึ่งแต่พี่น้องฝนตกบักแห้งๆบาดนี้พี่น้องเนาะทางฝนทางลมทางพายุพี่น้องเอ้ยทางบ้านทางเฮือนน้องปัดไซยามคืนนี่ใครที่น้องปัดไซก็อยู่เฮือนคืนยังบ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเนาะที่แรกว่าสิออกไปกินข้าวข้างนอกก็จนบ่ได้ออกไปทางเฮากินข้าวพี่น้องเนาะเนาะกินฮอดข้าวก็มาสิไปกินข้าวข้างนอกกันตกประมาณเมื่อคืนนี่ฝนแห้งประมาณชั่วโมงหนึ่งผู้ประจักษ์พี่น้องเนาะแห้งรีได้พี่น้องฝนเมื่อคืนเนี่ยป๊อโธ่แบบว่าเพื่อนน้องปัดไซหาพ้นมันสาดเข้ามานะพี่น้องไปว่าทางสั้นเทิงเปียกไปเลยพี่น้องเนาะเปียกครั้งหนึ่งแบบว่าพ้นสาดเข้ามาครั้งหนึ่งเปียกป้อทู่ใหญ่เครื่องวิกระทึกพี่น้องเนาะว่าญาตินั้นมันหยาดใส่เพดานห้องนอนกับพ่อแห้งพี่น้องพอเฮือนน้องปัดไซเห็ดเพดานห้องเห็ดแต่ห้องนอนนะพี่น้องเห็ดแต่ห้องบอลน้องปัดไซนอนอะไร
ญาติขี้ง้อตัวนั้นยันนำญาติมาใส่มันสิดุอะไรเป็นน้ำสิโยดอะไรกุ้มใจว่าสั่นพี่น้องเนาะเศร้าเทินกับบ่เศร้าจักเทื่อพี่น้องเป็นชั่วโมงเนาะแต่ว่าทางนี้นี่ก็เบิ่งชงคือสิแห้งคือกันพี่น้องเนาะโอ้เบิ่งดินหน้าเฮือนน้องสวยทองนี่ก็จนยุบพี่น้องเนาะรถก็ไปจนบ่อยากได้โอ้น้ำก็ยังอ่างอยู่พอทางรถใหญ่เที่ยวเนาะทางรถตูซิดกับรถเบาจิตเที่ยวจนมันยังลุบบ่อนนะพี่น้องเนาะแปลว่ามันลุบกว่าหมู่ได้บ่อนนะพี่น้องเนาะรถเที่ยวลายนี่พี่น้องเนาะตัวมันว่าผลทำดอกม่วงป่ะมันทำโคตรดอกว่าเมื่อคืนนี่เนาะมันแห้งเกินนะพี่น้องเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องเลยก่อนอื่นเบิดกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แล้วกับผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอลพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไซชาแนลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอกันมื้อนี้พี่น้องเนาะกับทางเงินสารของน้องเพิ่นพี่น้องเลยมื้อนี้ขึ้นมาแต่เช้าเพราะว่าภาพอันเป็นห่วงทางเฮือนน้องๆเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกแรกเนาะย่านหลังคาหั่นแหละพี่น้องเนาะย่านมีบ่อนหัวบ่อนยังนะพี่น้องเนาะแต่ว่าจักอะไรเดี๋ยวไปเบิ่งไปถามน้องๆเพิ่นนำการพี่น้องเนาะครับจังได๋ฝนแห้งอยู่บ่ทางนี้คืนเนาะแต่ก็ตัวได้ยินข่าวมาแว่วว่าไฟช็อตไฟยังได้พี่น้องเนาะทางเฮือนน้องหลาบ่พี่น้องเอ้ยตัวแนวใดแมนโมแมนพี่น้องเนาะได้ยินน้องถวยเพิ่นเว้ามาหน่อยเนาะเพิ่นเล่าให้ฟังเบิ่งเอาเงินน้องจอยกับพี่น้องเพิ่นติดตั้งแล้วเรียบร้อยเนาะประตูเนาะนี่เป็นเทนี่ให้อีกจนชุดบัดนี้พี่น้องให้เนาะทำเด็ดแล้วพี่น้องเนาะประตูเงินน้องจอยกันปัญญังบัดนี้เนาะมีครบทุกอย่างหัวเหี้ยตั้งประตูนั่นไล่เพิ่นขึ้นก่อนใจอยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเนาะคนอยู่อยู่วะนี่พี่น้องเลยมึงจ้อยอยู่อยู่บ่นี่โอ้หายอยู่ผู้น้องจ้อยอยู่ไสเพิ่นบ่อยู่บ่ฮะพากันเห็ดยังเห็ดเวียกบ่ฮะงั้นเบิ่งเสียทาพี่น้องไปเบิ่งเลยกับน้องดาวก่อนจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งเงินน้องจอยหน่อยเนาะเอาเป็นยาแนวผมว่าเนาะผมภาษาคือเราเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกมานี่เอากันยาแนวพี่น้องเนาะรถมาจอดจะพุ่นเพื่อนน้องถั่วทองพี่น้องเนาะน้องดาวเนาะทาสีเรียบร้อยพี่น้องเลยยังประตูเขาเป็นหน้าประตูเหรอสีพ้นถือบ่อนะเนาะมันก็เป็นเนี่ยนะสีประตูนะเบิ่งมีแนวให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะยังสีประตูมันจะเป็นอย่างนั้นก็ผลยังบริท่าบ่ตัวนี้
เอ้าสีเป็นลอกบ่อันนี้เนาะนี่พี่น้องเนาะก็ว่าเพิ่นทาแล้วแต่ว่าตัวนี้เหมือนพ้นถึงเมื่อคืนนี่บ่อันนี้สีมันไปหมดเลยพี่น้องเนาะเห็นบ่คือเพิ่นยังบ่ได้ทาบ่อันนี้นี่มันสิเป็นสีแบบนี้พี่น้องเนาะวานนี่เพิ่นปลุกเพิ่นปกกันนี่ไว้พี่น้องเนาะมาสั่นวานนี่อ๋อแมงเม่าบ่นี่มีแต่ปีกกันนี่พี่น้องเนาะเต็มเลยเพียงอยู่นี่เนาะเอา สบายดี เลย เอาไปถ่ายเดือนคลิปก่อน ยายทะเนียวขนมจ้อยสบายดีเด้อ โย้ยสบายดี มันยังน้องดาวอันประตูตัวน่ะเพิ่นยังบ่ได้ทาบ่ต้องเยี่ยมตัวน่ะนะเมืองน่ะอันตัวทาสีหั่นใด ออโตท่าสิ ประตูบานประตูของเยี่ยมหั่นน่ะ งาน ยังบ่ก็คือว่าอันพ้นถึกใช่หรอ คนแห้งบ่อยู่บนเมื่อคืนนี่ ฮะ แห้งบ่ แห้งแล้วไม่เว้าเลยแห้งบ่สาวเจ้าพี่ แห้งอยู่ บ่ได้หัวบ่หลังคา บ่ เพื่อนเจ้าบ่ได้หัว โดย หมูอยู่บนหัวเลย โดยคือน้องชิงลาหัวอยู่ เออ พระเจ้าพนุ่งเอง แต่เพื่อนเจ้าบ่ได้บนหัวเลยเนาะ โดย เออดีแล้วบ่หัว แต่เพื่อนนั้นสร้างเองเขาหัว โดย เพื่อนน้องถ่วยได้ซะ บ่ น้องถ่วยก็บ่ได้หัว โดย มีแต่เพื่อนน้องล่า โดย น้องไม้เด้ หัวอยู่เขาได้ยินเขาเว้า เพื่อนน้องไม้ก็หัวอยู่ โดย อืม หัวขาดเลย ฮะ หัวขาด ก็ได้ยินในฉลาวอ่ะ หัวข้างใด บ่ฮู้แต่ถามเพิ่นมา เอาพากันยายจะแนวเนาะผู้สวยกับสร้างพุทธเพิ่นบ่ได้มาจักมื้อนี้ ยังไม่เห็น ค่อยพ่อเพิ่นอยู่เพื่อนเพิ่นบอกกินนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นบอกว่าไปเฮ็ดกินซอยเฮือนดองก่อนเด้อเพิ่นว่ายามบ่ได้มาสัมปจักมื้อนี้ นี่เป็นปริมาณไหน คันมาก็ยันมาตอนแรงเนาะ เนาะ สิมาพี่น้องเอ้ยตอนจุข่อยออกเมื่อกระตกบ่ อยู่ ตอนจุข่อยออกเมื่อก็บ่เวียงก็ได้จุข่อยก็มาฮอดครึ่งทาง จนได้เข้าพากันไปลี่อยู่เฮือนคนมาฮอดเซโนอีกกระตกอีกบักแห้งๆแล้วช่วงมันแรงๆตกเป็นชั่วโมงบาดนี้จังลมพายุพากันยายจะเหนียวโพดเนาะกินข้าวกับยังน้องจอยมื้อนี้ กินข้าวกับปิ้งเขียด ปิ้งเขียด โดย โอ้เอามาใช้ อ้าว ให้ไปการเจ้าบ่ โดย เอาแท้ แล่ แม่นอยู่บ่ ไปน้องดาว3คนไป อืม
เนาะแบบหนึ่งเด้พี่น้องเนาะจีออกไปเบิ่งฮู้พี่น้องเนาะเพราะว่าคาใจประตูเบิ่งนี่ของน้องดาวพี่น้องเนาะเจ้ายังไม่ได้เห็นบ่แล้วออกไปเบิ่งด้วยว่าค่อยว่าคือว่าท่าแล้วว่ะ คนตัวนี้บอก เบิดทุกอันเลยออกมาเบิ่งข้างนอกเอาแต่ง ราคาแล้ว ราคาแล้วทาสียัง เอ้าสีไหม้อีกแล้วคือกับทางในอีกแล้ว ทีนี้ มันคือออก เธอเป็น ไปออกไปเบิ่งดูไปออกไปเบิ่งดู ว่าใช่ ฮะ ออกเลย จักแล้วไปเบิ่งของน้องดาวก่อนค่อยว่าคือแปลกๆว่ะ เพราะมันตีบานประตู ฮะอ๋อผมเอาลืมเบิ่งได้ครับ ฮะ ยางไปใช่ สบายดีเด้อถ่ายคลิปบ่ โดย เด้อ มันเป็นยาง เด้มาเบิ่งนักวันนี่ ชอบอันนี้ยัง ออกมันออกแล้วทาแหลวไปแล้วเอาว่าเจ้าเอาขี้พบได้ นี่หน้านี่พี่น้องเบิ่งนักกัน เอาได้กันออก แม่นบ่ มันคือลอกมาเลย เอาได้นี่ มันออกบ่อันนี้นะ ชี้ค่อยว่าพ้นศาสตร์เข้ามื้อคืนนี่ค่อยว่าเพราะว่ามันท่าได้ล่ะวะมื้อวานนี่ฮะ ท่าละลายมือ ท่าได้ลายมื้อแล้ว มันคือออกน้องจ้อยเนาะออกน้องจ้อย ได้ออก คนบ่ได้ถือของน้องจ้อยเนาะ เพราะว่ามื้อวานมื้อ คือกันคือกัน มื้อคืนเนี่ยพ้นแห้งอยู่ดีได้มื้อคืนเนี่ยเนาะ สีคือยี่ห้อเดียวกันเลยคือออกคือ เงิด ของน้องจ้อยบ่ถือ ถือข้างนี้นี่ ถือบ่ ถือกินเบิด ฟ้าวุ่นเลยบัดนี้ ออกมาเลย เด้ดีบ่มัน เห็นได้ นี่ อันนี้ก็ยังบ่ได้ นี่เฮ็ดบ่นี่บ่นี้ยังบ่ได้ออกซ้ำนี่ สีเลยเนาะตอนนั้นละไม่เอาเลย เป็นตาเงึดแท้อันนี้เนาะ เอ้ย ผู้ช่วยทาไปเช่นทุน โอ้ออกบ่เลยข้างนี่พี่น้องเพลงนี่ตัวนี้ก็ออกบ่ออกเบิดเลยอันนี้ก็เนาะ แล้วทาจะด่นไร ลายมือแล้ว ทาเอา แต่ว่าผสมมัน ได้เป็นทิศพอแล้วแต่ตอนนั้นนะตอนเราตายสี่อันนี้แหละเราทาเลย งงเนาะเอาของน้องจ้อยบ่ได้ออกได้ เราทาสี่นี่ก่อนเนาะเฮ้ย ของน้องจ้อยก็อยากลอกก็ได้เบิ่งฮะ รอบอยู่ ก็จะครอบกันหอนน้องจ้อยกันละ คนผู้ถือแห้งมาได้ คนบ่ถึงแห้งมันนะ อันนี้สีก็ยี่ห้อเดียวน่ะ เบิ่งทั้งข้างทั้งหลังทั้งกลัวมันนะ ไปตรวจเบิ่งดูน้องจ้อย เบิ่งรู้ทำมูลค่าเกินกลัวมันปวดสาดได้ทำปวดสาดแท้ไปเบิ่งก่อนโอ้ย ว่าเป็นตั้งเงึดลีเนาะ อะไรแนมเงืดเลย คือว่าสีกับสีอันนั้นอยู่ เว้นเพื่อนน้องหมายได้สัก จักแล้ โอ้น้องหมายเนาะสีแล้วสีน้ำ คันว่าหากระทานน้ำซุมงนี่ยังว่าไข่เนาะเพิ่นท่าลายมือได้อันนี้ เป็นทิศเราประจักษ์ สีมือเลย เอาเลยเราไอ้สี่คนพบนี่ไร เขาก็สีของมันปุ๊บ คอยถามชวนดอกยังวะแต่ต้องมาใส่เขาเบิ่งรูปกินนี่เขาเบิ่งรูปตัวถ่ายไว้นายพี่น้องเนาะวานนี่ก็เบิ่งอยู่วานนี่ก็เอ้าคือว่าเพิ่นท่าเลยนะวะ เบิ่งลายมือเลย คือว่าสมองกับบ่ได้เชื่อมวะ คือจื้อได้อยู่นะ ออกไปเลยบอกทางนี้ออกก็ได้ บอก นี่ของน้องดาวนี่เล่ารถนี่ ออกกันแล้ว ออกกันเลย ตัวคนถึงออกมันเลย ไม่ได้ออกหรอวะ ว้าวหลอดเว้ยหลอดไม่ได้หลอดโอ้ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องเนาะบ้านน้องดาว หลอด ทาเป็นกัน หลอดว้าว แม่นบ่ ก็ชีแดงๆเราตัวใช้แดงมึงดูห่ะเนาะออกได้ คือเป็นอันนี้เลย แม่นผสมมันจางโพดประจักษ์อะ เขาบริสุทธิ์ บ่ได้ใส่น้ำเลยเราว่าบดทาเลย ทาเลยได้แก้วจะกลัวหรอ ทาเลยไอ้บ่ได้ใส่น้ำใส่อย่างไรว้าว ไม่ตั้งเงึดแท้อันนี้เนาะงัดข่าวดูเอาใจ อันก็ได้ เด้ว่ามันเป็นตั้งเงึดแท้มันคือลอก ตัวคนบริสุทธิ์คนไหนนะ แต่คนบ่ถึงก็บอกแต่บ่ถึงว่าออกเบิดเอาน้ำมาล้างเป็นไร ลองมือด้วยนะมาหลัง ลองนำผูกเบิ่งดู ลองในใดก็เทินออกเลยลองหุบเบิ่งมันออกได้ไร บ่อยากฮู้ที่ไปที่มาว่ามันเป็นย้อนหยังหาสาเหตุ ลองมึงดู ออกแล้วถ้ามันแหงออกว่าเนี่ย ออก เฮา6น้อยหนึงอ่ะ6น้อยหนึงก็ได้ว่าคือว่าแล้วตัวนี้มันออกเลยเนาะ มันออกแล้ว เอาเลยนี่ก็เป็นเนาะ งงเลยเนาะ หาเห็นตั้งแต่เก่าผมเคยออก เพราะแต่เก่าบ่เคยยังบ่ได้ทาติ ยังบ่ได้ทา แบบเคยเห็นตลาดเห็น เพราะว่าแต่ละหลังสียี่ห้อ เพื่อน ยาว มันเป็นสีห่อนี่ ตัวนี้มันสีไหม้เนี่ยลองสีไหม้เนี่ยตัวนี้ อืม สียี่ห้อที่ว่าเคยทามันเป็นกระป๋อง ตัวนี้มันเป็นขวดแก้วดิ อืม ออกมาเลย เป็นตางงเลยเนาะ เนาะ
เนี่ยประตูบนคือมันเป็น ไม่ได้มันเริ่มด่างๆเขา ตัวนี้เราบันทึกวันไหนตัวนี้เนาะ บ่อยู่บ้านประตูบ้านข่าวแน่บ้านดำแน่ งงเลยดีเว้ย ค่อยเอาแปะเอ้าประโยชน์โชว์กันยังเหรอหาจะเขาว่าคือว่า ว่าทางในทางอ้างเราเย่นะครับไม่สังเกตมันเช่านึกว่ามันจะเป็นอย่าง ทางในนี่บ่เป็นหยังดอกทางในเนาะ เดี๋ยวคนบันทึก เป็นข้างนอกไง ถึงกับงงหยดไปเนี่ยต่อแต่วันนี้นั่นแหละ เกิดหยังขึ้นเด้เนาะคือว่ามีคนนั้นมาหุกออกบ่ โว้ไม่จะถูกเนาะผูกลงดาวผูกมือแล้วสิดาว จะหุกเถอะ ไม่ใช่มันเนาะ มันเนี่ยมันได้เพราะว่าได้ มันถูกบานเลยเนาะ ถูกใบป้อไปจะขูดออกกันเลย บ่ค่อยว่าพ้นเขาแล้วค่อยว่ายันพ้นมันสาดพ้นแห้งพ้นแห้งอีหลีได้พ้นเนาะอืม มันเป็นสีอันยี่ห้อเป็นขวดเวลาเนี่ยอยู่กับเรา นี่ ยี่ห้อมันแค่เราดูเป็นสีอะไร เพื่อนข่อยก็ท้าคือกันสันทึงก็ขอยสิมาเบิ่งก่อนเพื่อนข่อยก็ บอก บ่ได้สังเกตเลยได้เนาะหาก็เห็นแล้วน้องดาวอ้าวมันคือเป็นอันนี้วะ เด้อ ยี่ห้ออะไรแบบเดียวของจ้อยได้เนาะ เป็นเดียว คือกัน เป็นทีนี้ คอยยังมาทันทาย ยังบ่ได้ทาเบิด เดี๋ยว บ่ มัน ซะ น้ำเลยดำเป็นอะไรน้ำมันของมันนะน้ำมันเป็นอะไรอันนี้ยังบริทาเลยเชียร์ก็บอกเอาตัวแกะก็ได้เดี๋ยวเบิ่งเนื้อมันเป็นอะไรมันคือ บ่แกะก็ได้คะแนนมันตูนนะมันคือ คือของนาย เพิ่นเอาไปเปลี่ยนเด้ นี่ อันตัวใดยังบ่ทันแกะ เปลี่ยนมันเป็นไข่แก๊สเนาะ อืม มันหายไปแก๊สบอกเอาเป็นกวดไหมบางทีมันเปลี่ยนเป็นฮันจิล็อกหรอวะเนาะ สร้างเป็นแท้อันนี้เนาะ ได้เนาะ หาก็เคยเห็น มันกับซีนั่นนะว่าไหม ครั้งแรกได้นี่ก็เนาะ ไอ้คนก็พยายามทนอยู่ สร้างเงิด เนื้อมันเป็นอะไรมันคือว่ากับซีกระป๋องที่เราเคยทาน มันคือรุดเนาะ มันโมคือแล้วก็ตีกระป๋อง อืม มันเป็นนี่คือน้ำผึ้งเนาะ นี่คือน้ำผึ้ง อืม คิวได้ละดม นี่คือน้ำผึ้งได้ด่าเว้ย น้ำผึ้งเอาใช่ไหม อืม ว่า ชิมมึงแล้วอ่ะ ซีเบิ้ง แจ๊ะ มั เบิ่ น ง จ้อยมาลอง ขนมเบิ้งมันคิวแห้งเลยป๊อกอ่ะมันคือดำเนาะ อืมแม่นเบาเวียงบ่นะ ใช่คนทำได้ เด้แม่นให้เรามาเบิ่งนี่ดู บอกไปยังไง นี่คือเรามาเบิ่งเลย มันเป็นยังไงเนาะ งานเข้าแล้วงานโอ้ยโอ้ยงานเข้าแล้วไปเบิ่งดูประตูทางน่ะ ล่ม บ่ให้จะไปเบิ่งเอาเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ เชื่อไหมเชื่อไหม อืม เชื่อไหม เบิ่งอีกรอบหนึงนี่เป็นอะไร ทำมาเที่ยว ทางหล้างก็ออกไปเลยได้ฮะ ออกมาเลย มาเลยนะอาราบานทั้งเรา โรตีเลยบอก โบตี้ คือว่าถ้าจะโดนแล้วสีนี่เนาะ โดน มันเป็นทิศแล้วบ่ ถ้าจะโดน ออกแค่เพื่อนน้องดาวนี่บอก มันจ้อยก็ออกไปกัน ไม่ต้องจ้อยตัวท้ายถึงคนเราออกคือ เราบันทึกกับบอกจ้อย แข่งก็พึ่ง อืม มาโฉกเล่นฮะให้ห้อยขาก็เห็นได้ได้ จูเจ้ากับบ่ได้สังเกตบ่ตันคอยมาท่วงนี่กันบ่ได้เลยเนาะ ก็ได้ว่าท่าแล้วกันเนาะ ต้องประสานแนมมาบ่เอ้าประตูมันคือ เป็นแนวนี้ว่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องวัดซ้ายเสียวหูบตัวถ่ายมื้อวานนี้กับมื้อนี้ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะเพราะว่ามันน้องวัดซ้ายถ่ายไปอยู่พี่น้องเนาะนี่ปกติมันสิเป็นสีแบบนี้พี่น้องเนาะนี่สีคือกันกับแบบนี้เบิดเลย แต่ว่าพดมันออกขนาดพี่น้องเนาะยันเป็นน้ำฝนถือนี่แหละพี่น้องเลย โรตีกับปูน
เนี่ยนี่ตัวนี้แกจันถือค่อยๆตัวนี้ก็ด่าง เพื่อนเจอออกแล้วบ่เนาะแล้วเดือนเกิดคือบ่เห็นหรอก ๆจังหวะไปต้องไปกวดเบิ่งอีก ทั้งนั้นแห้งบ่ทั้งนั้นแห้งบ่ถึกแล้วเดือนเกิดมัน ถือก็ถือเบิ่งทางหลังนั่นแหละ เบิ่งนี่ก็บ่ได้ถึกทั้งนั้นแห้งมีแนวมุงแห้งบ่ถึก นั่นเป็นอย่างเนาะตัวถึกสีเก่าบ่บัดคุณบ่ จังหวะลองไปอ่านเบิ่งเหรอเฮาว่าสีเก่าก็ยังอยู่อ่ะ พี่น้องเนาะฮู้ว่าเป็นน้ำหยังผู้ใดฮู้ก็เม่นมาบอกนี่เด้อพี่น้องเด้อว่าย้อนสาเหตุหยังสีมันจังออกเบิดเลยพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ฮู้คือกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าเป็นย้อนหยังก็น้องมาใส่คาดการณ์ย้อนพายุอะไรพี่น้องเนาะฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังเฮ็ดให้ ช่วยยังบ่ได้มาบ่ ผู้ช่วยผมเอาไปซอยเวียกเฮือนดองไปเฮ็ดกิน แจ้งบ่แจ้งบอกบ่ แม่นเขาเห็นเพิ่นกินนี่เห็นอยู่ทางหั่นน่ะเพิ่นเดินบอกว่าไปเฮ็ดกินซอยเฮือนดองเอาเด้อเพิ่นว่าทางเบิ่งตอนเที่ยงผู้ประจักษ์กันเพิ่นสิมาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้ว เงยสีใหม่เท่านั้นนะสีใหม่มาเท่านั้นแหละเฮ็ดอะไรเนาะเป็นเอาบ่ได้เฮ็ดมันเป็นเองมัน ออกเองพี่น้องเนาะไผก็บ่ฮู้ว่า เอาบ่ได้เฮ็ดมัน ย้อนสาเหตุหยังพี่น้องเอ้ยย่านซีนเบิดคุณคือเว้าประจักษ์ สีตัวมันคุณนะเบิ่งเกิดบ่ได้เป็นไง นี่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะเป็นตั้งงึดอีหลีพี่น้องเอ้ยพวกเพื่อนน้องดาวพี่น้องเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้เนาะที่ขาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละ1 ไลค์ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องประไซแน่พี่น้องเอ้ยเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี